สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นกางเกงนะคะเป็นกางเกงขาตรงจะเรียกว่ากางเกงขาตรงก็ได้เนาะแต่ว่าชายตรงปลายขาเขาจะบานนิดหน่อยมาดูวิธีแยกแพทเทิร์นนะคะว่าเราแยกแบบไหนที่จะให้กางเกงเขาขาไม่บานมากมันจะบานตรงปลายนิดหน่อยนะคะตัวนี้นะคะวัดกางเกงไซส์กางเกงเราขึ้นมาเลยนะคะตัวนี้วัดเป้าจะทำไซส์อยู่ที่เอว30สะโพก38นะคะความยาวเราก็กำหนดของเราขึ้นมาเลยนะคะเราต้องการยาวเท่าไหร่ตัวนี้เป้า26นิ้ววัดใต้ขอบนะคะตัวนี้ของก็26นิ้ววัดใต้ขอบกับกางเกงตัวนี้สะโพกไม่บวกนะคะสะโพกจะบวกอยู่ที่1นิ้วชิ้นหน้าเราจะยังไม่บวกเราจะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลังนะคะฉะนั้นสะโพกตัวนี้38เราหาร4ไว้เลยไม่ต้องบวกยังไม่ต้องบวกนะ38หาร4ได้ 9.5 เราก็จดตัวเลขเอาไว้เอว30หาร4ได้7.5 7นิ้วครึ่งนะคะจดตัวเลขเอาไว้เป้าตัวนี้26นิ้ววัดใต้ขอบนะคะมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มเลยนะคะวัดจากกระดาษขวามือเรานะคะวัดลงมาก่อนวัดลงมาประมาณ2นิ้วครึ่งหรือ3นิ้วนะคะแค่เราขีดเส้นเอาไว้คร่าวๆแค่เป็นเส้นนำแค่นั้นนะคะนี่ค่ะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวเนาะเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอววัดจากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดเข้าไป5นิ้วนะคะวัดเข้าไป5นิ้วแล้วขีดเส้นลงไปถึงด้านล่างขีดเส้นลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะขีดขึ้นมาขึ้นถึงด้านบนนะคะเส้นนี้ขีดให้ได้เส้นลักษณะนี้นะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางเป้าหรือเส้นกลางหน้ากลางหลังประมาณนั้นนะคะเส้นนี้ต่อมาเราวัดเลยนะคะจากส่วนของเส้นเอวเส้นนี้วัดลงมาเท่ากับความยาวกางเกงที่เรากำหนดความยาวกางเกงเท่าไหร่เราวัดลงมาเราวัดความยาวกางเกงใต้ขอบนะคะวัดลงมาเลยตัวนี้ก็จะกำหนดความยาวกางเกงอยู่ที่คือสุดกระดาษจะใช้อยู่แค่นั้นจะไม่ต่อความยาวนะคะของเพื่อนๆอยากได้ความยาวเท่าไหร่คือวัดไปเลยตัวนี้ก็จะไม่ต่อความยาวของกางเกงลงไปเพราะว่าต่อไปก็มองไม่เห็นมันจะล้นโต๊ะก็จะใช้ความยาวเท่ากับกระดาษเดี๋ยวที่เหลือค่อยก็ไปทำจัดการให้ลูกค้าเองก็จะอธิบายคือส่วนด้านบนและการแยกไปให้เพื่อนๆดูนะคะต่อมาส่วนขาของขากางเกงเราได้แล้วความยาวนะคะวัดเอวเข่าจริงๆแล้วทรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีเอวเข่าก็ได้เพราะมันเป็นเกงขาตรงขาบานนะคะแล้วก็วัดเอาไว้คร่าวๆให้ติดเป็นนิสัยเลยนะคะเราวัดมาเท่าไหร่ตัวนี้เอวเข่าอยู่ที่22นะคะ22ก็ติ๊กเอาไว้คร่าวๆแค่นั้นเองวัดจากเส้นนี่ค่ะจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าเราวัดเป้าใต้ขอบได้เท่าไหร่ตัวนี้26นิ้วเราหาร2เป้าหาร2นะคะเป้าหาร2ไว้เลย26อยู่ตรงไหนพับสายวัดเลยค่ะ26นิ้วพับสายวัดแบบนี้เป้า26หาร2ได้13นิ้ววัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าหาร2นะคะจากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับเป้าหาร2ติ๊กเอาไว้เส้นนี้ยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กเอาไว้เส้นนี้ยังไม่ต้องใช้จากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าหาร2นะคะติ๊กเอาไว้จากจุดเส้นเป้าที่เราหาร2ได้วัดขึ้นมาขวามือเราหาเส้นเอว5นิ้ววัดขึ้นมา5นิ้วติ๊กเอาไว้จากเส้นเป้าหาร2วัดมา5นิ้วติ๊กเอาไว้จากเส้น5นิ้วที่เราวัดขึ้นมาแบ่งครึ่ง5นิ้วแบ่งครึ่งก็จะได้2นิ้วครึ่งติ๊กเอาไว้จุดนี้เราไม่เอานะคะแค่ขีดเป็นแนวทางนะคะจุดนี้เราไม่เอาเนาะขีดเส้นที่เราวัดจากเส้นเป้าหาร2ขีดเส้นตีเป็นเส้นขนานออกไปเลยนะคะขีดออกไปเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกขีดเส้นด้านล่างที่เราหาร5นิ้วแบ่งครึ่งหาร2ได้2นิ้วครึ่งขีดเส้นขีดยาวออกมาเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าจริงก็จะอธิบายอีกรอบนะคะจากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับเส้นเป้าเราหาร2เป้า26นิ้วหาร2ได้13นิ้วจุดเอาไว้วัดย้อนขึ้นมา5นิ้วติ๊กเอาไว้ขีดเส้น5นิ้วขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะ5นิ้วกับเส้นเป้าที่เราหาร2แบ่งครึ่งหาร2นะคะเนี่ย5นิ้วเราก็แบ่งครึ่งก็คือ5นิ้วหาร2ได้2นิ้วครึ่งขีดเส้นขีดออกมาเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึก
เป้าจริงนะคะเส้นเป้าลึกไม่งงนะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของสะโพกนะคะสะโพกเราจะทำชิ้นหน้าก่อนสะโพกหาร4สะโพกหาร4 38หาร4ได้ 9.5 วัดจากกลางเป้าออกไปจากจุดนี้นะคะจากเส้นนี้นะกับเส้นสะโพกที่เราหาร4ได้นะคะ 9.5 ติ๊กเอาไว้แบบนี้ตีเส้นฉากนะคะให้เป็นเส้นฉากแบบนี้นะนี่ค่ะ9 นิ้วครึ่งเส้นสะโพกอันนี้คือของส่วนของชิ้นหน้าต่อมาในส่วนของชิ้นหน้าที่เราจะยื่นเป้าจากเส้นเป้านะคะสะโพก38จะยื่นเป้าอยู่ที่1 นิ้วกับ1 กระเบียด1 กระเบียดหมายถึงอะไร1 กระเบียดเป็นยังไง1 กระเบียดก็คือใน1 นิ้วจะมีทั้งหมด4ช่อง1 2 3 4กระเบียด1 นิ้วจะมี4 กระเบียด1 กระเบียดจะมีทั้งนี่ค่ะ4 นิ้วจะมีทั้งหมด1 นิ้วจะมีทั้งหมด4 กระเบียดนะคะ1 กระเบียดก็คือเศษ1 ส่วน3 ส่วน 4ประมาณนั้นนะคะ1 นิ้วกับ1 กระเบียด1 นิ้วกับ1 ช่องวัดออกมาจากเส้นกลางเป้าออกมา1 นิ้วกับ1 ช่องนะคะถ้า3 กระเบียดจะเป็น1 นิ้วถ้า4 กระเบียดจะเป็น1 นิ้วทีนี้เราวัดแค่1 นิ้วมากับ1 กระเบียดนะคะไม่งงนะ1 นิ้วกับ1 กระเบียดคือการยื่นเป้าหน้านะคะแล้วจากจุดที่เรายื่นออกมาเส้นเป้าหน้าจากเส้นสะโพกจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งเราจะหาเส้นกลางตัวเส้นกลางขานะคะจากจุดนี้วัดมา11 นิ้วแบ่งครึ่ง5 นิ้วครึ่งขีดเส้นยาวลงไปถึงด้านล่างเส้นนี้สำคัญขาดไม่ได้นะคะขีดยาวคือด้านบนเส้นนี้สำคัญเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางขาเส้นนำเวลาเราไปตัดกางเกงจะทำไม่ให้เวลาเราตัดกางเกงเป็นเกณฑ์นำผ้าวัดจากริมผ้ามาหาเส้นกลางนี้ให้เท่ากันทั้งด้านบนและด้านล่างขากางเกงเราจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวเส้นนี้จำเป็นนะคะจะต้องสร้างขึ้นมาต่อมาในส่วนของเอวนะคะในส่วนของชิ้นหน้าเอวนะเราจะหาปรับในส่วนของเป้าเอวด้านหน้าปรับลงครึ่งนิ้วนะคะวัดจากตรงนี้ปรับลงครึ่งนิ้วปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วกับปรับเข้าครึ่งนิ้วนะคะปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงจากเส้นเอวจริงครึ่งนิ้วนะคะนี่ค่ะให้เป็นแบบนี้นะแล้วขีดหาเส้นสะโพกตรงนี้เอวด้านหน้าเราจะปรับเข้าเส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะคะเส้นนี้เราไม่เอาปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วค่ะจุดเอาไว้ทีนี้เอว30หาร4ได้ 7.5 วัดจากจุดเอวที่เราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะเริ่มจากจุดนี้เลย 7.5 ถึงตรงไหนวัดเอียงไม้บรรทัดแบบนี้นะคะ 7.5 เอียงแบบนี้นะเอียงจากเส้นที่เราปรับลงครึ่งนิ้วหาเส้นเอวที่เราขีดเส้น 7.5 ถึงตรงนี้ติ๊กเอาไว้บวกเกตไปอีก1 นิ้วนะคะบวกเกตไปอีก1 นิ้วอันนี้คือเส้นเอวจริงที่เราหาร4แล้วนะคะและบวกเกตไปอีก1 นิ้วนะคะคือตรงจุดนี้อันนี้คือเส้นเกตที่เราจะบวกไปคือ1 นิ้วพอเราได้เส้นแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราโค้งเส้นเอวกับเส้นสะโพกเข้าหากันเลยนะคะวางแบบนี้นะนี่ค่ะเห็นเส้นนี้ไหมนะนี่ค่ะเลื่อนเข้าขึ้นเข้าลงนะนี่เลยเห็นไหมคะขีดนะคะต่อมาเราจะมาหาเกล็ดจากจุดนี้มาถึงจุดที่เราวัดเข้าเนี่ยจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งก็คือเส้นนี้ที่เราทำได้ถูกต้องไหมคะนี่ค่ะแล้วก็ตีเส้นแบบนี้เลยวางขนานนะคะคือตรงจุดนี้เกล็ดเราบวกไป1 นิ้วเราจะแบ่งครึ่งข้างละเท่ากันคือข้างละครึ่งนิ้วเบื้องเกล็ด1 นิ้วแบ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะปลายเกล็ดตัวนี้ก็จะทำเกงขาบานนะก็จะทำเกงขาบานก็จะตีปลายเกล็ดถึงเส้นสะโพกถึงขอโทษค่ะถึงเส้นเป้าจะพาทำกางเกงขาบานนะคะจะแยกตรงนี้อันนี้กางเกงขาบานดูไว้นะคะตีปลายเกล็ดตรงนี้ถึงเส้นเป้าลึกนะคะตีแบบนี้นะตีแบบนี้นี่ค่ะให้เขาเกิดเส้นลักษณะนี้ให้เขาเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาพอเราตีเกล็ดแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราพับเกล็ดพิธีโค้งเอวอันนี้ชิ้นหน้านะคะพับแบบนี้เลยนะคะพับแบบนี้
พอเราพับเกล็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยถึงตรงเส้นเป้าเลยนะคะสะโพกตรงนี้เขาจะแหว่งไปแล้วเขาแหว่งเขาหายไปเพราะว่ามันเป็นเกล็ดถูกต้องไหมคะเราก็เช็คเลยจากจุดนี้มาจุดนี้เขาแหว่งไปเขาหายไปเท่าไหร่เราเติมออกนะคะสะโพกอยู่ที่ 9.5 เราพับเกล็ดตรงนี้ไปแล้วถูกต้องไหมคะ 9.5 ถึงตรงไหนเทิบออกมาคือเส้นสะโพกนะคะคือตรงนี้พอเราพับเกล็ดตรงนี้ไปแล้วนะไม่งงนะเราก็ย้ายเส้นเสียนี่เลยนะคะเส้นนี้เราไม่เอานะเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะเพราะเราจะปิดเกล็ดเราแยกตรงชายบานของกางเกงเราจะได้กางเกงที่ทรงบานได้สวยนะไม่ได้ตีบานออกด้านข้างนะคะทรงนี้ก็จะตีตรงปิดเกล็ดนะคะเส้นนี้ไม่เอาอย่าลืมนะคะเส้นนี้ไม่เอาทีละขั้นตอนนะคะโค้งเอวนะคะโค้งเอวให้เรียบร้อยนะคะพอเราโค้งเอวเสร็จเช็คเอวเลยนะคะเท่ากับเอวที่เราหาร4ได้ไหมปิดเกล็ดตรงนี้เข้าไปดูซินะคะวัดเลยว่าเท่าไหร่นะคะ 7.5 ของก้อยไม่หายนะในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นเส้นที่เราไม่เอาต่อมาเราจะมาทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังขอโทษค่ะก็ยังไม่ได้โค้งเป้าด้านหน้านะคะการโค้งเป้านะคะโค้งเป้าที่เราจุดตรงนี้จากมุมฉากตรงนี้นะคะวัดขึ้นมาแบบนี้อยู่ที่3กระเบียดจากจุดนี้มา3กระเบียดไม่ถึง1นิ้วนะคะถ้า1นิ้วจะมีทั้งหมด4กระเบียดจากจุดนี้มาประมาณ3กระเบียดนะถ้า1นิ้วจะ4กระเบียดนะอันนี้ไม่ถึง1นิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะจากจุดนี้นะแล้วเราใช้ไม้บรรทัดตรงนี้ของหัวนี่ค่ะวางนะคะโค้งเป้าเลยนะนี่ค่ะเป้าหน้านะคะพอเราทำชิ้นหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อด้วยด้านหลังนะต่อด้วยด้านหลังเป้าด้านหลังนะคะวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าของเราที่เราทำเสร็จแล้วเนี้ยวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา2นิ้วครึ่งนะคะ2นิ้วครึ่งเราจะยื่นตามสัดส่วนของสะโพกนะคะตรงนี้มันไม่ได้เป็นกฎตายตัวมันเป็นสูตรนะคะนี่ค่ะจากเส้นเป้ายื่นหน้าออกมา2นิ้วครึ่งนะคะ2นิ้วครึ่งเลยติ๊กเอาไว้นะติ๊กเอาไว้ตีเส้นฉากนะคะชิ้นหลังจะใช้เป็นสีแดงแล้วนะตีเส้นฉากจากเส้นที่เราวัดลงมาตรงนี้วัดลงมา2นิ้วครึ่งจากเส้นนี้เราจะปรับเป้าทั้งหลังลงมาครึ่งนิ้วจากจุดนี้มาครึ่งนิ้วนะจากเส้นกลางเป้าวัดเข้าไปครึ่งนิ้วในส่วนของชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะแล้วเราขีดเส้นแบบนี้นะนี่ค่ะขีดเส้นให้เกิดลักษณะนี้นะคะนี่เลยวัดลงครึ่งนิ้วนะคะวัดจากเส้นกลางเป้าเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วขีดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของเอวเราวัดในส่วนของชิ้นหลังเอวหลังนะคะจากจุดเส้นของกลางเป้าชิ้นหน้าจากจุดนี้วัดเข้าไป1นิ้วครึ่งนะคะ1นิ้วครึ่งจากจุดนี้นะเส้นชิ้นหน้านะคะวัดเข้าไป1นิ้วครึ่งค่ะนี่ค่ะแล้วขีดหาเส้นเป้าลึกนะคะชิ้นหลังจะขีดหาเส้นเป้าลึกชิ้นหน้าจะขีดหาเส้นสะโพกเพื่อนๆไม่งงนะอย่าสับสนนะคะวิธีสร้างกางเกงจำเป็นจะต้องสร้างแบบนี้เพราะว่าเราจะใช้ลอกก๊อบออกไปอีกแผ่นหนึ่งนะเพื่อนๆมือใหม่อาจจะบอกว่าทำไมไม่สร้างคนละแผ่นคือเราทำอย่างนี้มันจะชัวร์กว่านะคะมันจะแน่นอนกว่านะคะชิ้นหลังขีดหาเส้นเป้าลึกแบบนี้นะคะชิ้นหน้าขีดหาเส้นสะโพกไม่งงนะต่อมาในส่วนของเป้านี่นะชิ้นหลังเราตียาวขึ้นมาแบบนี้ก่อนตียาวขึ้นมาก่อนเราจะเช็คเป้าเราเช็คด้านหน้าก่อนวัดด้านหน้าก่อนแล้วก็มาบวกของด้านหลังขาดเป้าเราขาดหรือเกินตรงไหนเราเติมส่วนชิ้นหลังไปนะตัวนี้เป้า26นะคะเริ่มวัดจากชิ้นด้านหน้านะคะถึงจุดนี้นะตั้งสายวัดเลยนี่ค่ะตรงนี้10นิ้วครึ่งแล้วนำ10นิ้วครึ่งมาต่อจากจุดนี้นะคะวนเลยตัวนี้ยังไม่ได้โค้งดูสิลืมอีกแล้วก้อยจากจุดนี้เหมือนกันกับชิ้นหน้าตรงเป้าตรงนี้นะคะวัดขึ้นมา3กระเบียดโค้งเลยนะคะโค้งเลยค่ะเนี่ยโค้งเลยนะทำเหมือนชิ้นหน้านะคะตรงการโค้งเป้าตรงนี้เพียงแต่ใช้ไม้บรรทัดตรงจุดนี้แค่นั้นเองชิ้นหลังเราจะใช้แบบนี้การวัดมุมมาทำเหมือนชิ้นหน้านะคะโค้งเป้านะคะเราเช็คเป้าเลยเช็คด้านหน้าก่อนนะคะบน
10 นิ้วครึ่งนำ10 นิ้วครึ่งมาต่อจากจุดนี้แล้ววนมานะคะวนจากเส้นที่เรากิ้งที่เราขีดสีแดงวนขึ้นมาเลย26 นิ้วถึงตรงไหนเราใช้ปากกาเราติ๊กตรงนั้นก็คือเส้นเป้าเราได้ตรงนี้คือ26 นิ้วเป้านะคะของเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็ติ๊กแบบนี้เลยนะคะวัดเป้าหน้าก่อนวัดขึ้นมาถึงเส้นที่เอวที่เราปรับแล้วก็มาต่อจากจุดนี้วนขึ้นมาเป้าเราได้เท่าไหร่แล้วก็ติ๊กตรงนั้นเลยอันนี้เสร็จนะคะวิธีเช็คเป้านะต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะในส่วนของชิ้นหลังเอวหาร4เอวหาร4ได้เท่าไหร่แล้ววัดออกไปก็คือ 7.5 วัดเอียงทะแยงไม้บรรทัดแบบนี้วัดเทลงไปหาเส้นเอวจริงนะคะอันนี้คือเส้นเอวจริงเราจะใช้เทไม้บรรทัดแบบนี้นะ 7.5 ถึงตรงไหนเอ่ยเส้นนี้เป็นหลักนะเส้นที่เราเริ่มตั้งแต่แรกตั้งแต่ขีดกระดาษลงมา2 นิ้วครึ่งหรือ3 นิ้วเนี่ยเส้นนี้นำนะวัดเอียงนะคะ7 นิ้วครึ่งถึงตรงนี้นะคะติ๊กเอาไว้แล้วเราบวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วนะคะบวกเกล็ดไปอีก1 นิ้วนะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ต่อมาในส่วนของสะโพกด้านหลังนะคะเราจะเริ่มวัดจากเส้นนี้เส้นสีแดงนะคะเราจะไม่วัดจากเส้นดินสอนะเส้นดินสอเป็นช่องชิ้นหน้านะคะเราวัดจากเส้นสีแดงสะโพก38หาร4ได้9.5สะโพกเราจะบวกรวมอยู่ที่1 นิ้วเราจะบวกเฉพาะชิ้นหลังฉะนั้น38หาร4ได้ 9.5 เราจะบวกไป1 นิ้วแผ่นหลังมีทั้งหมด2 ชิ้นเราก็จะบวกไปแค่ครึ่งนิ้วรวมกัน2 ชิ้นก็จะเป็น1 นิ้วไม่งงนะ 9.5 วัดจากเส้นสีแดงไปถึงตรงไหนติ๊กไว้เลยนะคะพับเกล็ดนะคะพับเกล็ดตรงนี้ด้วยนะคะพับเกล็ดของชิ้นหน้าเข้าไปเลยนะคะนี่ค่ะพับเกล็ดของชิ้นหน้าเข้าไปเลยนะคะนี่ค่ะพับเกล็ดเข้าไปก่อนนะแล้ววัดจากเส้นสีแดง9 นิ้วครึ่งถึงตรงไหนเส้นสีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะ9 นิ้วครึ่งถึงตรงนี้ติ๊กเอาไว้แล้วเราบวกเพิ่มไปอีกครึ่งนิ้วก็คือเราบวกรวม1 นิ้ว2 แผ่นรวมกันก็จะเป็น1 นิ้วถูกต้องไหมคะตีเส้นฉากเลยนะคะใช้เส้นนี้นะแบบนี้ค่ะนี่เลยแล้วเราก็โค้งจากเส้นเอวที่เราได้หาเส้นสะโพกนะคะนี่ค่ะวางแบบนี้นะคะไม้บรรทัดเพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะเขาจะตกพอดีของเขานะจากจุดนี้มาจุดนี้นี่ค่ะนี่เลยทีนี้ในส่วนของเอวเราจะหาเกล็ดเอวด้านหลังนะคะเกล็ดเอวด้านหลังเพื่อนๆเห็นตรงเส้นสีแดงที่เราตรงนี้ไหมเราก็วางไม้บรรทัดแบบนี้คร่าวๆก่อนนะนี่ค่ะขีดคร่าวๆก่อนนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่ากี่นิ้ว8 นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งก็คือ4 นิ้วกับ1 กระเบียดติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้4 นิ้วกับ1 กระเบียดตีเส้นขนานลงมาถ้าไม่มั่นใจว่าเส้นขนานมันถึงตรงไหนเราก็วัดจากจุดนี้ออกไปก็คือ4 นิ้ว1 กระเบียดนะคะ4 นิ้ว1 กระเบียดแบบนี้นะคะ4 นิ้ว1 กระเบียดตัวนี้นะคะตีเกล็ดตีเส้นยาวแบ่งครึ่งนะคะตัวนี้แบ่งครึ่งเกล็ดบวกไป1 นิ้วแบ่งครึ่งก็คือข้างละครึ่งนิ้วนะนี่ค่ะชิ้นหลังเดี๋ยวค่อยแยกเกล็ดนะคะเดี๋ยวค่อยกิ้งออกไปตีอย่างนี้ลงมาก่อนนะจากจุดนี้ลงมา4 นิ้วตีลงมาแบบนี้ก่อนนะคะค่อยว่ากันนะเดี๋ยวปิดเกล็ดเอวก่อนเดี๋ยวจะพาแยกต่อมาในส่วนของขานะคะส่วนของขาเราจะตีเป็นขาตรงชิ้นหน้าตรงนี้วัดจากริมกระดาษเข้าไปเท่าไหร่จากจุดนี้นะตีเป็นเส้นตรงลงไปนี่ค่ะ3 นิ้วครึ่งของชิ้นหน้านะคะขา3 นิ้วครึ่งถึงตรงนี้นะในส่วนของขาด้านในเนี่ยเต็มที่เราจะใช้อยู่ที่เส้นตรงแต่ส่วนมากส่วนตัวก้อยนะก็จะไม่ใช้แบบเส้นตรงก็จะเก็บเข้ามาอีก1 นิ้วอันนี้คือประมาณขาด้านในของเขาวัดเข้ามา1 นิ้ววัดเข้ามา1 นิ้วนะคะแล้วตีลงไปเวลาเดินจะได้ไม่ต้องพันแข้งพันขานะคะอย่าลืมว่ากางเกงขาถ้าบานเวลาเราเดินแล้วเราทำเป็นทรงตรงขาด้านในเราเวลาเราเดินมันจะพันแข้งพันขาเราจะล้มนะคะเราจะเดิน
เดินไม่สะดวกนะคะในส่วนของขาด้านในนะคะจะเก็บเข้าไปอยู่ที่1 นิ้วเต็มที่ถ้าไม่อยากเก็บก็ให้เป็นเส้นตรงอย่าตีบานนะคะด้านในอย่าตีบานเด็ดขาดนะในส่วนของสะโพกจากจุดนี้ของชิ้นหน้าวัดไปเท่าไหร่นะคะตีเป็นเส้นตรงลงมานะคะตีเป็นเส้นตรงลงไปเป็นขาตรงนะคะอันนี้เป็นขาหน้านะคะเป็นขาหน้าชิ้นหลังก็วัดจากจุดนี้นะคะกี่นิ้วจากของด้านขาตรงนี้จากชิ้นหน้าไป1 นิ้วครึ่งปลายขาตรงด้านล่างก็1 นิ้วครึ่งตีเส้นตรงลงไปก็คือขาตรงในส่วนของขาด้านข้างนะคะคือเส้นตรงทีนี้ในส่วนของขาตัวในของชิ้นหลังนะคะวัดจากริมกระดาษของเรามันเป็นมุมฉากแล้วมันเป็นเส้นตรงเราวัดมากี่นิ้วจากจุดนี้กี่นิ้วนะคะ1 นิ้วจากจุดนี้มา1 นิ้วเนาะเราก็วัดมา1 นิ้วเช่นกันนี่ค่ะติ๊กเอาไว้1 นิ้วจากตรงนี้มันเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะวัดลงมาเป็นเส้นตรงเราจะปรับขาด้านในเข้าไป1 นิ้วเพื่อที่จะไม่ให้เขาเดินพันแข้งพันขานะนี่ค่ะคือขาตัวในต่อมาเราจะมาทำการแยกของส่วนของเกล็ดที่เราจะทำขากางเกงปลายบานเราจะไม่ตีบานด้านข้างเราจะใช้ปิดเกล็ดแล้วแยกนะคะตัวนี้ก็จะลอกชิ้นหน้าออกไปนะคะจะลอกชิ้นหน้าออกไปนี่ค่ะชิ้นหน้าคือเส้นดินสอนะนี่ค่ะจะลอกชิ้นหน้าออกไปเป็นอีกแผ่นหนึ่งชิ้นหลังจะใช้เส้นสีแดงนี่เลยนะคะเดี๋ยวค่อยจะพาเพื่อนๆปิดเกล็ดจะได้ใส่กางเกงทรงสวยๆทรงหวานๆนะทรงผู้หญิงหน่อยนะคะเดี๋ยวก็ขออนุญาตลอกชิ้นหน้าออกไปก่อนนะคะช้านิดนึงนะคะกิ้งเส้นสะโพกค่ะชิ้นหน้าเข้าออกไปเส้นเป้าตรงนี้กิ้งออกไปด้วยนะคะตรงเป้าเส้นสะโพกนี่ค่ะแล้วก็เส้นเอวที่เราปรับเรียบร้อยนะนี่ค่ะกิ้งออกไปเลยนะคะทุกส่วนเลยในส่วนของชิ้นหน้านะคะเส้นเอวที่เราแต่งแล้วนะคะเส้นเกล็ดที่เราตียาวลงไปถึงเส้นเป้านะคะทีละขั้นตอนนะคะตรงนี้จะเป็นเส้นสะโพกเส้นกลางขาตัดชิ้นส่วนชิ้นหน้าออกไปเลยนะคะก็ขออนุญาตตัดเลยนะคะอันนี้เป็นส่วนของชิ้นหน้านะคะเราจะปิดเกล็ดนะเราจะปิดเกล็ดนี่ค่ะชิ้นหลังก็จะเผื่อตะเข็บเอาไว้ก่อนนะตรงนี้ชิ้นหลังเผื่อสะโพกเข้าหายเราจะได้ไม่ต้องต่อกระดาษนะนี่ค่ะโอเคอันนี้ชิ้นหน้านะคะที่เราลอกออกมาเราจะปิดเกล็ดมาถึงเส้นตรงนี้คือเส้นสะโพกนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษนะเส้นนี้คือเส้นสะโพกนะคะเส้นนี้คือเส้นเป้าลึกเราจะปิดเกล็ดตรงนี้มาถึงเส้นเป้าลึกนะคะปิดเกล็ดมาถึงเส้นเป้าลึกเพื่อที่จะแยกบานตรงชายด้านล่างปลายด้านล่างเราจะไม่ตีบานของด้านข้างออกนะคะขออนุญาตตัดนะอย่าลืมนะคะว่ากางเกงทรงตรงของเราตรงนี้เราจะไม่ใช้เส้นตรงส่วนตัวก้อยนะก้อยจะไม่ชอบ
ใช้เป็นเส้นตรงทีเดียวถ้าเป็นเกงขาบานหรือขาตรงอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของขาด้านในจะเก็บเข้ามา1 นิ้วแล้วก็ตีเข้าไปหาเส้นเป้านะคะเวลาเราเดินมันจะได้ไม่ต้องสะดุดเพราะมันเป็นเกงขายาวนะคะไม่นิยมตีบานหรือเส้นตรงนะคะในส่วนของกางเกงนะนี่ค่ะปิดเกล็ดเลยค่ะปิดเกล็ดแล้วเราจะแยกบานตรงชายปลายขากางเกงออกไปนะคะเราจะไม่ตีบานตรงข้างนะนี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะเพื่อนแบบนี้เลยปิดเกล็ดนี้เลยค่ะสะโพกเขาจะไม่บานออกนะเขาจะบานอยู่ที่ช่วงเส้นเป้าเราบานลงไปนะคะนิดหน่อยประมาณนี้นี่ค่ะเราก็เสริมกระดาษในส่วนของด้านล่างของกางเกงที่เขาฉีกแบ่งออกไปเนาะนี่ค่ะขากางเกงเราจะได้ไม่ต้องตีด้านข้างออกนะคะคือเราใช้ตีแยกบานแบบนี้ทรงกางเกงสวยอันนี้ก็ทำให้ลูกค้านะมันก็เคยเห็นลูกค้าใส่แล้วมันสวยดีก็เลยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูลองดูนะคะไม่มีวิธีไหนว่าผิดหรือว่าถูกนะคะเพียงแต่ว่าเราทำแล้วเราดูแล้วงานที่ลูกค้าใส่มันดูสวยก็เลยอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะนี่ค่ะอันนี้ชายเราก็ตัดออกไปนะคะนี่ค่ะมันก็จะบานตรงใต้เส้นเป้าจะไม่ตีบานตรงข้างเวลาเราใส่ยืมก็จะเป็นเกงทรงขาบานทั่วไปเนาะบานนิดหน่อยไม่ได้บานเยอะนะคะนี่ค่ะต่อมาในส่วนของชิ้นหลังเราก็ตัดออกไปเลยนะในส่วนชิ้นหลังเป็นเส้นสีแดงนะนี่ค่ะเป้านะคะตัดออกไปเลยกางเกงตัวนี้ซิปหลังนะคะซิปหลังค่ะมองเส้นสีแดงนะคะเส้นดินสออย่าไปมองนะเส้นดินสออย่าไปมองนะคะต่อมาในส่วนของขากางเกงตัวนี้ขออนุญาตนะเราจะแยกตรงนี้เส้นเขาเอียงจากจุดนี้คือเส้นนี้ไม่เอานะคะมันเป็นเส้นของชิ้นหน้าเส้นนี้ก็ชิ้นหน้าเราลอกออกไปแล้วนะคะตรงเกล็ดชิ้นหลังนะคะคือเส้นนี้เราจะแต่งเกล็ดใหม่นะคะจะแบ่งจากจุดนี้นะคะจากจุดนี้จะแบ่งครึ่งให้เป็นเส้นตรงจากจุดนี้ตีนะคะเป็นเส้นตรงแบบนี้ย้ายเกล็ดของชิ้นหลังนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะปิดเกล็ดเลยโค้งแต่งเส้นเอวให้สวยงามนะคะพอเราปิดเกล็ดแล้วเรียบร้อยเราอย่าลืมเช็คสะโพกนะคะจากจุดนี้เส้นสะโพกมาที่เท่ากับสะโพกที่เราหาร4หรือยังสะโพก38หาร4ได้ 9.5 บวกไป1นิ้วนะคะในส่วนของด้านหลัง1นิ้ว2ชิ้นมีสะโพกบวกไป1นิ้วเฉพาะชิ้นหลังมี2ชิ้น1นิ้วแบ่งครึ่งก็คือครึ่งนิ้วจากจุดนี้มา9นิ้วครึ่งที่เราหารสะโพกแล้วเรียบร้อยจุดตรงนี้เส้นสะโพกบวกมาอีกครึ่งนิ้วตรงนี้สะโพกไม่หายนะคะก็ใช้เส้นนี้เลยเราปิดเกล็ดเสร็จเราแยกเลยเส้นด้านล่างนะคะแยกออกไปเลยนี่ค่ะแยกเสร็จเราก็เสริมกระดาษเลยนะคะเราจะได้กางเกงขาบานที่ทรงสวยนะคะถามว่าแยกกี่เซนมันไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะปิดเกล็ดแล้วแยกให้กระดาษเขาเรียบก็คือจำนวนเซนเท่านั้นแหละนะแต่ละคนไม่เท่ากันนะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเราแยกให้กระดาษเรียบแค่นั้นเองนี่เลยนะคะ
เราจะไม่ตีบานในส่วนของด้านข้างออกนะคะเราจะใช้วิธีปิดเกล็ดแล้วแยกบานนะเราจะได้กางเกงทรงผู้หญิงหน่อยลองทำดูนะคะเพื่อนๆลองทำดูค่ะขอบเราก็ไปขีดข้างนอกนะคะเราต้องการขอบใหญ่กี่นิ้วเราก็ไปขีดขอบโค้งด้านนอกนะคะตัวนี้สร้างขอบสร้างใต้ขอบนะนี่ค่ะเราก็จะได้กางเกงขาบานนะคะเพื่อนนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะในส่วนของซิปด้านหลังนะคะก็วัดจากเส้นเอวลงมาที่เรา8 นิ้วก็คือเส้นติดซิปซ่อนนะคะก็ติดซิปซ่อนแล้วเราก็เช็คเลยสัดส่วนของแต่ละสัดส่วนข้างพอดีกันไหมปลายขาตรงนี้มันจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยมันเป็นเรื่องปกตินะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะวิธีสร้างกางเกงขาบานเนาะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะก้อยแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ